สวัสดีครัสวัสดีครับสวัสดีบครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พวกเราชาแนลแฟนบอยจ้ะเย่กับเย่คลิปรีแคปของรันไม่ชรันอบวาย อืม Enemies with Benefits มันใหญ่ที่หนึ่งอีพีแรกเปิดเนาะเปิดอีพีหนึ่งมาก็อย่างที่เราคาดการณ์เนาะว่าเขาอาจจะเล่าแบบย้อนไปว่าเอ้ยที่มาที่นางไปใดสองคนมากลายเป็นอ่เบาเนฟิตกันได้ยังไงอะไรอย่างนี้ถูกอืมส่วนตัวชอบอย่างหนึ่งเลยของEP นี้เลยนะของเรื่องนี้เปิดอืมมาเนี่ยมันมีความเต็มนึกออกไหมพร็อพมันเต็มทุกอย่างมันเต็มมันดูแบบฟูอ่ะ อืเดี๋ยวมก่อนไปตรงนั้นจำได้ไหมว่าตอนเปิดเปิดเปิดคลิปก่อนที่เราจะดูซีรีส์เราพูดว่าอะไรเราพูดว่าจะมีคนตุยไหมใคฉันว่ารจะไปรู้ใคคนที่รจะไปรู้ตุยคือล่ะสคนดูสแนปอาจจะหลอกให้เราเห็นว่าอุ้ยมันเป็นรอมคอมนะอะไรอย่างนี้อ๋อจริงๆแล้วก็คือคุณวายเนี่ยอาจจะแบบหลอกเข้ามาใกล้ชิดอะไรถูอย่างเงี้ยกต้องมะ ดังนั้นเขาค่อยปาดเหรอพี่เติ้ลก็จะบอกว่าหยุดครับหยุดเถอะครับพักตรงนั้น เราไม่ไว้ใจไม่ว่าจะไม่ทำซีรีส์อะไรไม่มาเราเห็นไหมล่ะไม่ไว้ใจเขาเมสแนปทั้นชั่นงนั้นถึงเขาเมนชั่นถึงเรียบร้อยแล้วเห็นไหมล่ะเมื่อกี้ยังพูดถึงน้องสาวหายนะเลยเห็นไหมเห็นไหมล่ะใครจะไปรู้ล่ะเดี๋ยวพอไปเออุ้ย อ EP3 EP4เกิดมีคนตุยในบริษัทในออฟฟิศงี้โจกแล้วหาก็คนคนทคนที่ตุำอย่างงี้ยก็คือหัวหน้าฝ่ายจัดซื้อ เม็ดเม็ดทราทรายเหรอยเหรอไม่ใส่กรฉันอบอีกว่าคุณเม็ดแล้วเหรอ ทรายฉันไม่ว่าคุณเม็ดทลูกพี่รายจะเป็นประเด็นฆาตกลูกพี่จะให้หรนูใส่ประเด็นกรอบอีกแล้วเหรอคะประเด็นคือเวลาน้องมันมาเล่นกับสแนปปุ๊บอะมันได้เข้ากรอบตลอดเลยไง แล้วเรื่องนี้ก็สแนปอีกไงเราเออ เราแท็กถามก่อนเลยไหมว่าพี่เติ้ลน้องจะใส่กรอบไหมอย่างนี้เหรอ จะบอกว่าพักค่ะ อ่ะมามาเข้าอีพีหนึ่งดีกว่าคืออย่างที่บอกมันมีความอย่างสมมติว่าในห้องพักห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบอืมเฮ้ยมันดูอยู่ใจกลางเพลินจิตมันดูอยู่แบบในเมืองมันเต็มมันดูรวยมันดูหรูอะไรอย่างเงี้ยพร้อมกับเสียงซาวด์ดนตรีมันดูแบบเข้าเข้ากับเนื้อเรื่องคือพ็อปอันนี้ทอล์กคือสิ่งที่ตามที่เราเคได้เลยนะยคุยกันถูกไหมอืมอืคือแล้วพ็อปมมันแน่นคือมันไม่ได้แบบห้องพักที่โหลงแบบว่าห้องอืหลงเหลห้องกเนี่ยห้องผู้หญิงที่แบบว่าเขาเรียกอะไรมีของเต็มอ่ะแล้วเรียงออกมาจัดแล้วมันมีความนีทมันมีความเรียบร้อยมันใดแล้วมันๆของความเป็นห้องอ่ะ ก็คือมันดูดูแล้วเป็นมันดูคนที่รวยอ่ะเป็นคนที่สมมุติว่าทำงานก็น่าจะตำแหน่งสูงนิดนึงอืมีเขาเรียกอะไรอ่นะมีามีมีอินคัมที่มันเยอะพอสมควรอ่ะเอ่อที่จะมีเอใดๆอุอปกรณ์ครบครันเอออะไรอย่างนี้ใช่ที่ไม่ใช่แบบใช่ว่าไม่ใช่แบบว่าเป็นคนเริ่มต้นทำงานเพิ่งเริ่มต้นทำงานเรียนจบใหม่ๆไม่ใช่แบบนั้นอ่ะ อืมแต่เพราะในเรื่องเขาก็บอกว่าอายุ 32เนาะอายุ 32ก็คือแสดงว่าทำงานมันเยอะหลายปีพอสมควรแล้วอาจจะแบบตำแหน่งก็ไม่ได้แบบว่าเล็กเป็นหัวหน้าฝ่ายเลยนะสามสๆองวัยนะจ๊ะอืมแล้วเลิศอยู่ทำงานบริษัทต่างชาติเงี้ยเอออืมแล้วสิ่งอีกอย่างหนึ่งที่เอ่อมันมันมันเป็นเล่าเรื่องของการทำงานในออฟฟิศอืมซึ่งมันรีเลทกับเราแล้วมันแบบประสบการณ์ร่วมค่อนข้างเยอะอืถึงแม้มว่าดิฉันกับลุงจะอยู่ในบริษัทในอุตสาหกรรมที่มันไม่ได้มีแบบฝ่ายจัดซื้อหรืออะไรมีที่มันมีการผลิมีตสินแต่ไม่ค้ารีเลทแค่ขนาดนั้นนั้นเองมันมีจริงเหรอแต่เราของลุงแต่เรามีเหรอมันมีก็ต้องมีโปรผลิตเคียวนู่นผลิตเออนู่นสั่งฝ่ายสั่งซื้อนู่นสั่ง procurement มันซื้อนี่มีอยู่แล้จูกวเอาง่ายสเตๆธนาถ้าชันนารีคารมันอย่างถ้าน้อยก็มีกระตู้ ดาษ ATM ต้องเครื่สั่งองต้องอย่างนั้นต้องนี่ไม่แต่หมายความว่ามันเป็นเป็นบริษัทที่มีการผลิตสินมีค้าลายผแล้วลิตมีการมีลายผอะไรลิตแบบเนี้ยเราจะไม่อืค่อยมคุ้นชินเอเพราะนั้นอเวลาเขาพูด inventory turnover ขึ้นมามันจะแบบไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่แหละมันจะไปอยู่ในมาค่ะสายการผลิตเนี่ยมาค่ะ
มาค่ะ อย่างคุยเงี้ยกันอยู่ทุก็มีกวันนี่แหฝ่ายจัดละค่ะ ซื้อ คือเราสคือเราคือลุงส่วนใหญ่ก็คือจะทำงานอยู่ในแผนกตัวเองไงไม่ได้ไปข้องเกี่ยวกับแผนกอื่นยกเว้นว่าอาจจะไปเอ็นยูเซอร์บ้างแต่ไอ้พวกอย่างเงี้ยมันไม่ต้องไงของลุงมันไม่ต้อง ของฉันเดินคุยตลอดทั้งวันค่ะ เดินคุยก็คือไปเมาส์ถูกไหมไม่ไปมา ใช่ทำงานด้วย คือนั่นแหละค่ะงานการไม่ ก็ทคือเดินไปเมาส์ค่ะไปเมาส์กับแผนกข้างๆไป ฉันเมาส์ว่าเอ้ยต้องรู้จักติ่งคนนี้ด้วยเหรอ อันนี้มันก็ส่วนหนึ่งแต่ ำฉันว่าแต่เวนะ ลาไปเขาเรี productivity ยกว่า ไม่ผ่านเป็นเงี้ยเขาเรียกว่าไปประสานงานอ๋เพราะฉะนั้นอการเข้าไปคุยต่างๆเนี่ยเราเวลาดูมันจะลุ้นเราว่า เอ๊ะรันเนี่ยจะเข้ายังไงเข้าหายังไงกับคนที่บุคลิกแบบวายแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยจะดูซิว่าถ้าเป็นฉันจะทำยังไงนะแล้วรันจะทำยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวก็มีรันความสนุกเองอ่ะนางเพิ่งเข้ามาทำงานไงนางอืก็ไม่รู้มว่าแต่ละคนอ่ะหมายถึงว่าคนที่นางต้องไปติดต่อด้วยแต่ละคนน่ะมีลักษณะนิสัยเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ไง ลุงฉันก็เคยเข้างานใหม่มาก่อนแล้วฉันก็เคยไปคุยแบบนี้แล้ว ไม่อันนี้แล้วนะโดนกลับมาแบบนี้ ฉันแหกเลย หมายถึงอะไรแหก ฉันหน้าแหแหกกตรงนั้นเลย หน้าแหกเพราะนั้นจัดบางมาฉันสวดเลยตอนนั้นเลยอืแต่ก็กลับมบ้านสู้คอืนอ๋อฮะพอสวนปุ๊บคือลาออกกลับบ้าน ส่วนสุดกลับบ้านเลย แรงมาก เขาเขาจะได้ไม่สวนกลับ ก็คือไม่เปิดโอกาสให้เขาตอบโต้ใช่อ๋อไม่งั้นเดี๋ยวเราแพ้ช็อตสอดแล้วก็กลับเลยแล้วก็ไปเลยถูกอ่ะต้องถามเจกในฐานะที่มีประสบการณ์ร่วมแบบ3,000%อ่ะถ้าถามว่าเราดูจากคาแรคเตอร์ก่อนแล้วกันดูจากเขาเรียกอะไรเดียดูจากรันก่อนแล้วกัน อืมรันเข้ามาเลเวลก็คือซูเปอร์วิเซอร์ในฐานะหัวหน้าแผนกแหละคิดง่ายๆเพราะฉะนั้นอ่าเนี่ยสิ่งที่มันเข้าใจหนักที่สุดคือยอมบทนะแล้วยอมวิธีการนำเสนอด้วยนะว่าแม่งโคตรเลียวอีกคนที่เข้ามาใหม่นะมันจะยุ่งอยู่กับแผนกตัวเองแล้วไม่มีเวลาไปยุ่งกับแผนกอื่นเลย เพราะว่าหนึ่งมันต้องไปหัวหมุนอยู่กับแผนกตัวเองก่อนว่าสมมุติเราเป็นหัวทีมมาใหม่เราก็ต้องไปวุ่นวายอยู่กับอีลูกน้องก่อนต้องไปจัดการนู่นอ่า นี่นั่นนู่นอีส่วนอินเตอร์เขาเรียกอะไรนะข้ามแผนกอะนู่น next ไว้ก่อนเออแล้วโดยเฉเออพาะอันไหนเออที่แบบว่าไม้เบื่อไม้เมากับฝ่ายขายคือบัญชีเป็นแผนหรอกที่เป็นแผนกที่อย่าเพิ่งฟาเอาเวช่วยห่างๆกันก่อนห่างกันสักพัก ถ้างั้นถามเจกก่อนว่าแผว่านกบัญชีเนี่ยเฮ้ยเขาต้องดูขนาดนี้จริงๆเหรอจริงแล้วต้องบอกว่าบัญชีที่ถูกต้องทำแบบนี้นะอืมอืนี่คือคนที่รักมษาผลประโยชน์ของบริษัทนะเว้ยใช่เขามีหน้าที่ไงเอหน้าอที่ของเขาไอเรื่องคือรักษาผลเอกประโยสารน่ะชน์เข้าใจได้แต่แบบแล้วโหความถูกต้องอ้าวก็หนึ่งคือมันคือถ้าเรามองตาม KPI ของแต่ละคน Key Performance Index ของแต่ละแผนกแล้วอืแต่มบางคนจะใช้ อืมอืม OKR บางคนจะใช้ KPI แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือทุกคนมีตัวชี้วัดในการทำงาน อืเพราะฉะใช่นั้นถามว่าถูกแผนกใดแผนกหนึ่งทำเอกสารไม่สมบูรณ์ส่งไปอีกหนึ่งแผนกและอีกแผนกหก็นึ่งปล่อยไม่ให้ค่ะผ่านมันก็ไม่ผ่านถูกไหมล่ะอืไม่ได้ค่ะมเพราะฉะนั้นอันเพราะว่านี้ก็คือสิ่งที่วายชี้ให้เห็นว่าไม่ค่ะไม่ค่ะถูกเอค่ะอแต่สิ่งที่ขายจะเป็นเนื่องจากเจกดูทุกขาอืแล้วเจกก็ดูมขาขายเป็นหลักเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะเห็นคือมึงจะอะไรนักหนาวะเออ ก็เหมือนก็เหมือนยายรันเมื่อกี้ใช่ไหมถูก็แค่เเอกสาออรแค่นี้เองอะไรคือนักหนาคืออะไรอย่างอันเนี้ยเราต้องยอมรับว่าอันเนี้ยแม่งโคตรเรียลลิสติกจริงๆเพราะหนึ่งคืออีขายในฐานะทำอีขายอืมอีขายลูกค้าเก่าเนี่ยมึงจะเอาอะไรอีกเอเพราะแล้วอีเออลูกเออค้าเก่าเออก็จะออกมาแพทเทิร์นนี้จริงๆทำไมจะต้องใช้เอกสารเราเขาก็จะซื้อกับเราต้องให้มาสิบปีนึกออกแล้วเนี่ยเออะไรออย่างเงี้ยสิ่งที่ต้องทำคือมึงไปจัดการคุยให้มันออกมาในโทนที่มันไม่ใช่บังคับแต่ต้องเอามา เอจะอืเจาะมบอกว่าเป็นการขออัปเดตเอกสารเนื่องจาก
กำลังจะโดนตรวจออดิต อืหรือจะอะไรก็ ม แล้วแต่ เพื่อทำให้ ก็ มัน สร้า คอง มโพร เรื่อง ไม เอา ซ์ถูกไหม เพราะว่าเรื่องพวกเนี้ยหนึ่งคือ จริง ๆ อ่ะ มันหลุดเสมอ อันนี้ต้องบอกตามตรงขายอ่ะชอบทำเอกสารหลุดเสมอ อืม บัญชีก็จะมาตามถลกหนังหัว เสมอ อันเนี้ยมั่น เอ ใจ อ แล้วแม่งเรียวจริง ๆ แล้วพอเวลาถึงเวลาแล้วเนี่ย ขายมันจะบอกนี่ไงไอ้นี่เป็น moving inventory แล้วไอ้ dead stock ที่ชี้อย่างเมื่อกี้เนี่ย สิ่งที่ชอบคือ มันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ อีเด นึก ท ออ อ่ะ กเลยอ่ะ อีฝ่ายขายแม่งไม่พูดถึง มึงจะพูดถึง moving inventory อย่างเดียวแต่พออีเดทปุ๊บนะ หุบเงียบรูดซิปทันที แต่มันมีแค่10 ชิ้นเองนะคะ บัญชีที่เก่งมันต้องตอบได้จริง จริง ๆ แล้วบัญชีที่เก่งคือคนที่เอามาจัดการอย่างนี้ จริ เพราะ ง ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือพอเวลาสุดท้ายแล้วอ่ะมันจะมีกำแพงหนึ่งที่เขาเรียกว่าต่างคนต่างกูทำหน้าที่กูแล้ว ไม่ผลักดันให้จ ใช่ บ ก็คือต่ อื อ ม ให้10 ชิ้นน่ะ แต่ถ้ามันค้างอยู่อย่างนั้น มันยังไงมันก็คือคอร์สอ่ะ แล้วสุดท้ายอ่ะมันจะเป็นปัญหาที่หัวโต๊ะคือเจ๊ก อืม ไม่เสือกอัปเดตกูล่ะพออั อ่า ปเดตมาหันควับตัวเลขมาปุ๊บอันนี้ก็หันแวบอีกข้างหนึ่งทันที แล้วมึงจะแพลนยังไงออก คือเดทสต็อกอ่ะ ยอดอันนี้ก็ครึ่งล้านเนาะเอ้ย อื เมื่อ ม กี้ก็ล้านกว่าเนาะ ละ เป็นแส ถูก น ไหม ละ 110 อันละ ตัว แสน 1,200 ก็ เหรอ คือ10 อันก็คือล้าน 150 ตัวก็ อื ล้าน ม ห้าแล้วนะ อืม อืม เห็นไหมและ depreciate ของเครื่องของรายการแต่ละอันอีก ค่าเสื่อมที่ตัด เสีย ถู เวลาก ดอ ค่าก เบี้ย เสื่อม ค่า อี อะไร ก ต่ออะไรอีก อันนั้นน่ะถือว่าครบหมด ซึ่งดูเหมือนในจังหวะช็อตนั้นดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วแม่งเป๊ะ ชอ เป๊ะ บ มาก ชอบ แล้วชอบอย่างหนึ่งคือมันเข้าปากน้องมากเลยนะ จริง เออ ๆ จริง ๆ พูดแบบ เข้าปากเลยอ่ะ มีโอกาสจะถา เนี ม ยน ว่ากี่เทคคะ เนียนมากเลยอ่ะ แล้วส่วนฉันก็คือรัน ก็คือยืนปากห้อย เพราะฉันไม่รู้เรื่อง ไม่มันเป็นศัพท์ทางการเงินแบบ ทางบัญชี เกือบ โด ทั้ ย งหมด 100% ใช่บัญชี ถ้า ไงซึ่งถ้า ถ้า ค ลุ น งไป ที่ ยื ไม่ได้ น เรียนมันจะ ถ้า แบบ ลุงไป อะไร ยืน วะ ฟังตรงนั้นลุงก็จะเป็นสภาพเดียวกับรันนั่นแหละ ก็คือขอภาษามนุษย์ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย นึกออกโอ้แต่ มันสนุก เจ๋ มั ง นส อ่ะ นุก ชอบ มัน ชอ เจ๋ง บ มาก คือในรายละเอียดอะเขาใส่รายละเอียดจนครบ แล้วไม่มีหลุด แล้วมัน อื ก็ไม่ได้ ม แบบว่าละเอียดจนกระทั่งแบบเบื่อ แต่มันเป็น อื รายละ ม เอียดที่แบบพอพูดเสร็จแล้วแบบมันดูมีความโปรเฟชชั่นอลไปในตัว เออ เนอะยิ่งพอสำหรับเราที่มีประสบการณ์ร่วมอยู่แล้วเราจะ ใช่ งั้น เรา เราจะ จะ คิ รู้ ด ทัน ต ที าม ก็ yes คือแสดงว่าคนทำบทเขาก็ไปหาข้อมูลมาไง หาข้อมูลมาคร ใช่ บไง ใช่ อันนี้ดีเทลดี อืม อืม ก็คือคนทั้งหมดบอกว่าหนูเป็นอยู่ค่ะ หนูเจอแบบนี้อยู่ค่ะ หนูเจอแบบนี้มาก่อนมาเขียนบทค่ะ เออ มาจากชีวิตจริงอย่างงี้ อืม อืม อ่ะ เนอะ แล้วคราวนี้ แต่ว่า เรามาดูน้องๆบ้าง อืม น้องๆบ้างก็จะมีรันกับวาย รันก็คือ รันกับวาย จันเฮวายก็คือจริง อืม ๆ เป็นยังไงบ้าง วัน EP แรกมาเป็นยังไงบ้าง เราก็จะบอกว่าเนาะวันนี้เนื่องด้วยเราไปอีก first EP ในโรงภาพยนตร์มา อืม ก็ ยังไง ทาง ครับ น้องๆเขาก็แจ้งมาว่าเขาเป็นนักแสดงหน้าใหม่ ใช่ ก็คือเราก็ ทำ จะ ไม พูดว่า เอ้ยเนี่ย คือเขาเป็นนักแสดงหน้าใหม่เขาเล่นเรื่องแรกอ่ะเขาเล่นได้ดีมากเลยนะ เนี่ยเป็นเรื่องแรกไม่น่า เรื่ เชื่ อง อ แร เลย ก ว่าเขาจะเล่นเรื่องแรก อ๋อ อันนี้ก็คือรันมีคนพูดถูกไหม ทั้งคู่เลยเขา ทั้ง ยื คู่ น เล ยั ย นว่า ค่ะ เขาเป็นนักแสดงหน้าใหม่ เอ เป็นเรื่ อ องเป็นนักแสดงหน้าใหม่อ่ะ เนี่ยเราก็ต้องพูดให้เป็นนักแสดงหน้าใหม่ให้หน่อ อื ย ม เออ เรื่องแร เพราะ ก ว่า อะไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าจะเล่นออกมาได้ขนาดนี้อะคือเก่งนะ โอ้ เนี่ย ย แต่ เรื่องแร เค ก มีคู่กันเลิศ อะ เลิศ เอาจริง ๆ แล้ว จริง ๆ อะ หมายถึงน้องจริง ๆ อะ เออ เราเห็นเขาเล่นเรื่องแรกก็คือจากเรื่องน้องสาวเนาะ ใช่ จากเรื่องน้องสาวหายนะ น้อง ที่ สาว เราจะ หา เห็ ย น นะ เล่นเป็นซีรีส์ยาวเรื่องแรกอะคือเรื่องนั้น อืม คือมันแตก แล้วก็ คือคาแรคเตอร์ตัวละครมันต่างเนาะ มันต่างจากเรื่องนู้นกับเรื่องนู้นน่ะมัน
ถึงแม้ว่ามันจะมีความเครียดเหมือนกันเนาะหมายถึงบุคลิกตัวละครเนี่ยมันจะออกแนวเครียดเหมือนกันอะแต่อีเรื่องนี้อะคือเขาต้องเป็นคนมีความเป๊ะเหมือนเป็นครูเพนสีครูสมศรีอะเหมือนนักตรวจการบ้านเด็กอะบัญชีอ่ะมันต้องเป๊ะต้อละเอียดงอะไรอย่างเงี้ยอืมคือจริงๆนะความรู้สึกเลยนะพอเราเห็นคาแรคเตอร์เหล่าเนี้ยถ้าเรายังอินเรื่อง DID มากนะจะบอกเลยวายเป็น DID แน่ๆอะมันมีสองคาแรคเตอร์อยู่เลยคนเดียวเลยคือจังหวะเป็นคุณครูเพนสีก็แบบคือไม้บรรทัดเลยอะแล้วพอถึงเวเลาสะบัดออผมปุ๊บขึ้นมาทีนึงนะโอ้โอ้คือนางโหคือเหมือนนางอ่ะเขาเรียกอะไรนะชีวิตในเวลางานอ่ะกับชีวิเอตนอกเวลาองานอะคนละเหมือนบุคลิกอ่ะคนละคนเออคนละคนอืมไม่หรอกคือถ้าในเวตอนเวลาลางางานนางเก็บนใช่ไหมกดละต้องแบบเป๊ะเป๊ะมันต้องเป๊ะเป๊ะไง เป๊ะเป๊ะเอออะไรอย่างเงี้ยแต่พอนอกเวลางานเห็นปะล่ะต่อให้แบบว่าเขาไม่ได้แบบจัดจ้านเนาะหมายถึงว่าไม่ได้เป็นคุณบุคลิกจัดจ้านอ่ะแต่ทีเนี้ยมันก็กลายเป็นเราเห็นว่ามันคนละบุคลิกกับตอนเวลาที่เขาทำงานอ่ะฉันก็เป็นเวลาทำงานฉันก็อีกบุคลิกนึงตอนทำงานฉันจะตั้งใจทำงานมากฉันจะแบบ next next แรงมาก อ่ะแต่ว่า คราวนี้พอเจนเฮมารับบทแบบนี้ฉันชอบซีนพวกแบบเลิฟซีนเหมือนกันนะเลิฟซีนทำแบบดี สวยเนอะเซ็กซี่ทำเซ็กเนอะซี่ดีอ่ะคือเขาเรียกอะไรอ่ะชุดชั้นในที่น้องใส่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ชุดชั้น bra ในไง bra จะเรียกว่าอะไรล่ะไม่มันไม่ใช่ดูเป็นบรา100%ป่ะมันดูแล้วเหมือนไม่ใช่บรา100%น่ะเพราะมันมีการตกแต่งนู่นนั่นนี่อะไรด้วยอ่ะเห็นปะมีเดี๋ยวนี้มันลูกไม้เป็นแบบนี้ป่ะไม่รู้อ่ะเพราะไม่เคยใส่ไง เออฉันก็ไม่เคย ก็นะเลยไม่รู้เอาเรายอมรับตามตรงเพราะอ่าเมื่อถ้าภาพที่เราเคยเห็นเนาะว่าบรามันจะต้องเป็นเรียบอ่ะเนาะไอ้บราแบบอย่างเงี้ยเราไม่เคยเห็นเราก็พูดกันตามที่เราเห็นว่ามันดูแล้วมันยิ่งเพิ่มความเซ็กซี่ไงดูเซ็กซี่เออจริงมันลูกไม้บางๆที่เอามาตกแต่งอะไรพวกนั้นน่ะแล้วมันยิ่งเพิ่มความเซ็กซี่เข้าไปแล้วมุมกล้องที่จังหวะที่มุมกล้องไปจับอ่ะมันไม่ได้เน้นสัดส่วนของนักแสดงจนน่าเกลียดจนเกินไปนึกออกไหม มันเลยแล้วทีนี้พอมีการเอามือมันลงมาลูบอันนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมันเลยยิ่งดูแบบมันยิ่งดูแบบอืมเออเนี่ยอะไรอย่างอืเงี้ย ม ไม่ใช่หรอพูดไม่กดูถูกเหมือนกันจากรีแอคพวกเราก็ได้ เออใช่ถูกไหมล่ะมันเลยดูมันเลยยิ่งดูจังหวะมันจังมันเสริหวะอะไรมความนะจังหวะโยเซ็กซี่เกิร์ตเข้าไปหยดหรือไออืมอืมติมหยดนั่นเอโยเกิร์ตโยดูดิอเกิร์ตเอโอ้คือกอล้องไม่ได้จับให้เห็นนะว่ามันหยดไปลงไปตรงไหนไปตรงไหนอะแต่เรารู้ใช่คือในหัวเอเรารู้ว่ามันอหยดลงไปที่ไหนเพราะว่าอะไรอย่างเงี้ย เออคืออันนี้คือชอบอย่างหนึ่งว่าเขาเซฟเหมือนเขาเซฟนักแสดงไปในตัวเนาะว่าไม่ได้ใช่แบบว่าเฮ้ยต้องเอากล้องไปจับให้เห็นว่ามันหยดลงไปที่ไหนแมะตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยต้องไปโฟกัสว่ามันแหมะตรงไหนอย่างเงี้ยคือคนดูเขาสามารถจินตนาการไปเองได้เนาะว่ามันอืไปหยมดตรงไหนอะไรเงี้ยมันก็พูดถึงซีนโยเกิร์ตเลิศนะเซ็กซี่มากจมากริงๆจังหวะพี่ต้นมัดผมคิดได้ไงโคจังหวะที่แบบตรเซ็กซี่เลเอยอะเอาอดีๆนะจังหวะคิดแบบซีนได้ไงรวบผอ่ะจริงมมาจริงจริงรถแบบจริงสมแล้วจริงนี่คือที่เป็นนางแบจริงบอ่ะๆใช่แล้วนาแต่ไม่นะ งคือแบบกรูมมาแบบพอนางละหงส์นึกออกปะเออคอพอนางสยาวแล้วดูวยมาสูกงดูแบบอืมแล้วสยิ่งพอมัดวยอ่ะผมแล้วผมกันเป็นหยิกน้อยก้อนเขาเรียกอะไรนะน้อยมันเป็นน้อยมาหลอนน่อยเป็นๆลอนเป็นเอลอนอมันเลยยิ่งเพิ่มความเซ็กซี่เข้าไปรถลุงเราดูง่ายๆคอน้องอ่ะคอเนื้อเท่าคอเรา2 อันหรือ3 อันต่อกันนะลุง เหมือนเจคอเราสองกเราไม่มีคออันต่อกันเนี่ยเหรอ เออ เราไม่มีคอเราสองอันต่อเราไม่ได้ต่อของน้องกัน ของน้องเราโหงใช่ไหมของเราเนี่ยซ้อนไป3มาถึงจะเท่ากับน้องอ่ะยืด เศร้ายืดจังเมื่อก่อนเออเราก็เคยละหงแบบนั้นเจ๊เอก จริง ตอนนี้มันไม่มีแล้วลุง ตอนตอนนี้มันไม่ละหงแล้วมัน next อย่ามาพูดถึงเรื่องพวกนี้ใช่ไหมอย่ามาบูลลี่กันเองใช่ไหมเออ next อ่ะแล้วก็มีอีก2ตัวละครที่อยู่ใกล้เคียงกันแค่เคียงอยู่ใกล้ๆกับพี่รันก็คือรันค่ะไม่ใช่รันออกเสียงให้ภาษาไทยให้ลอลิงชัดค่ะค่ะพี่รันเอเอออนั่นก็คือบาสกับ
ชื่ออะไรแล้วนะอะไรนะน้นอยหน้าอนอเนี่ยเนี่ยนอหนู2 ตัวเนี่ยมันเป็นชื่อเป็นชื่อที่พยางค์ซ้ำอ่ะ ขอโทษด้วยพี่จำไม่ได้พี่ความจำสั้น นิดหน่อยเหรอไม่ใช่เออชื่ออะไรนิดหน่อยนิดหน่อยใช่ไหมใช่ไหมใช่เหรอน่าจะใช่น่าจะใช่ใช่แหละก็คือถ้าน้องไม่ใช่ก็แก้พลอด้วยยพัดอ่ะน้องน้องน้อเองพลอยอพัดอ่ะน้องพลอยขอโทษทีที่จำชื่อยังน้องพลอยจำพัดพี่ขชื่อไม่ได้อโทษพี่ยังจำชื่อหนูไม่ได้อืพี่ความมจำไม่ค่อยดีแต่ว่าเล่นแต่หได้แบบนูถึงมากนะหนูถึงคอมเมดี้มากแล้วเข้าแล้วไปกับเข้าคู่กับเอเจหรือเจเจคนนี้ ถามทุกเรื่องถามทุกเรื่องที่คู่นี้เล่นที่2 คนนี้เล่นอ่ะเราแยกไม่ออกจริงๆนะถามทุกเรื่องว่าคนนี้เอเจหรือเจเจคืองั้นเราถ้าไม่ได้เจพูดเป็น มาคู่กัน AJJJ ถ้าไม่ได้มาไปก่อนคู่กันน่ะคือเราก็จะต้องเรียกรวมไปว่าเอเจเจเจอยู่ดี เออ AJJJ ไปก่อนเดี๋ยวขอเออหาข้อเอมูลก่อนเจเจเจอืมคือจังหคือวะคอมเมดี้นางดี2 คนเนี้ยใช่คือยังงงอยู่เนอะว่าคือเราตั้งแต่เด็กดูเทรลเลอร์แล้วนะเราบอกแล้วว่าถ้าเรื่องไหนที่มีเอเจเจเจอ่ะคอมเมดี้แน่ เออ เออเอ้าคอมเมดี้แน่ เป็นสรุปเป็นคอมเมดี้แล้วเหรอลอมคอมไงเขาบอกว่าเป็นลอมคอ๋ออมอ๋อโอเคแต่ไม่โอเครู้ว่าลอมคอมมีฆาตกรไหม อ๋อ แล้วก็ลอมคอมแล้วก็หลังๆรู้สึกซีเรียสเหลือเกินเออเขาบอกไว้แต่น้องก็บอกว่าหลังๆคือดราม่าพักฉ่อ้าวดำลอมราม่าอีกเหรอคอมยังไงพัก วะลอมคอมไงวะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวเราให้รอดูว่าหลังคือเออๆเป็นยังไงเราเรื่องชมน้องแล้วกันว่าน้องพลอยพัดถือว่าถือว่าผ่านใครจากคเขาเรียกว่าอมเมดี้อะไรเดียมันมันเข้าขากันดีอืด้วยด้วยมบทและด้วยวิธีการเล่นแล้ว2 คนเนี้ยเขาเล่นอืมกันมาหลายเรื่องแล้วอืมใช่ใช่ไหมคือเราใช่เห็นไหมนะคนที่เล่นกับน้องพลอยพัดก่อนหน้านี้คือเอเจหรือเจเราขอโทษนะแต่เราคิดว่าเล่นกันมาหลายเรื่องแล้วแต่เราไม่รู้ว่าเล่นกับเอเจหรือเจเจเยอะกว่ากัน แต่ไม่แต่แต่ว่าน้องเราเห็นด้วยบทบาทอื่นที่ไม่ใช่เป็นคอมเมดี้มาเออสำหรับน้องพลอยพอโดยส่วนใหญ่น้องพลอยพัดเนาะเนี่ยของพลอยพัดอืมของเออน้องพลอยพัดเราเห็นมาจะไม่ได้จะเกือบทุกบทบาทแล้วเนาะจะไม่คอมเมดี้ยกผ่านเว้นสมัยก่ทุกอันอนนู้นที่เขาไปเล่นซิทคอมอ่ะอันนั้นคอมเมดี้หน่อยอืมคือสอบผ่านทุกอันอืแม้แต่มคอมเมดี้นี่ก็ผ่านโอ้โห ชอบซีนในลิฟต์อ่ะ แล้วมันเป็นซีนอะไรในลิฟต์ ที่สมการรวบนะเอาจริงนะ เราขอเหรอเตือนไว้เลยนะด้วยประสบการณ์ของพวกเราที่อายุเยอะเยอะขนาดนี้แล้วคือขอเตือนไว้อย่านินทาใครในลิฟต์ของบริษัทใช่หน้าต่างมีหูประตูเอางี้มีช่องค่ะตูมต่อให้เขาไม่ถ้าอยู่ในนั้นในก็ห้องมีคนข้าน้ำด้วยมข่าวไปในพูดห้องน้ำถ้าคุยโทรศัพท์อย่านินทาใคร ถูกต้อง คือบริษัทญี่ปุ่นนะเขาจะสอนไว้เลยว่าเวลาอยู่ในลิฟต์อะจะไม่คุยเขาอืมจะไม่คุยเขาจะไม่พูดกัน เพราะว่าหนึ่งอินโฟ a t ชันรมันจะบกวนลีกออกมาอืมไม่ว่ามันรจะเป็นเรื่บกวนองงานหรือรำคาญเรื่องส่วนตัว เพราะฉะนั้นเราไม่ไม่ค่ะรู้ว่าใครเขามีใครอยู่บ้างอะ ฉันคือคนไทยค่ะ ไม่แล้วแบบถึงแม้ว่าเจ้าตัวไม่อยู่นะแล้วเราเมาเขานะถูเรากก็ไม่รู้ว่าเราคนก็ไม่รู้ว่าเนี้ยเป็เป็นญาตินเพื่อนพี่น้เป็นองอะไรญาติพี่หรือเปล่าน้องโหเตออะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ฉันเคยที่เมาพูดไม่ที่พูดไปเนี่ยถามว่าทำไหมไม่เมาไหมทเมาำหมายถึงว่าทำเจกที่ถามว่าทำไหมทำก็คือทเมาอ่ะ ำเออ เมาคือฉันเมานะอยู่กัน2 คนไงระยับไม่ฉันก็เลยเมายืนอยู่ตรงระยะเป่าขนกูก็ยังเมาเลย เมื่ออันนี้คือประสบการณ์ตรงเลยว่าไม่มีใครเลยฉันก็เลยเมาว่าแบบเพิ่งมาทำงานใหม่นะคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนเนี้ยโอ้โหทำไมเป็นคนแบบนี้นะอืมสรุปอ๋อเขาเป็นแฟนกัน แต่คนที่ฉันเมาส์กับเขาอ่ะฉันไม่คือแฟรู้ไงนเขาหมายถึงว่าคือที่แฟนเขาเป็นคนเมาอีกคนนี้ก็คือนินทาแฟนคือเขา เป็นเมียของคนที่ฉันเมาส์เขานั่นแหละไม่รู้ไงนี่แหละก็เลยประสบการณ์ตรงค่ะ ฉันชอบอ่ะเราต้องละเราพรุ่งนี้เราลากันไหมไม่ทันแล้วลาออก ไม่แล้วนั่งน็อกไปเลยอ่ะเอเห็นเออว่าอรูดลงไปเลยอ่ะฉันว่าชอบนางคิดเอตรงนี้งนะฉันว่าเนางเล่นออนางขายเองซีนเนี้ยเชื่อเถอะเออเออเลิศนางขายเลิศเองไอ้ซีนเป็นลมเนี่ย
แล้วก็มีเอามือไปอังจมูกด้วยไม่เห็นเหรอฉันว่านางคิดกันเองเนี่ย เออแม้แต่มันกลืนกันดีไงแล้วก็เสร็จแล้วมันเข้าขากันได้แบบแบอืบดีม มากอ่ะอืมจริงจริงสรุปแล้ว EP หนึ่งผ่านมันเป็นปูเรื่องเนาะEP หนึ่งเอยังเป็นให้ปูผ่านเรื่องเรายังไม่ได้เห็นเขาเรียกแบ็กกราวตัวละครเยอะเท่าไหร่เนาะอืเราอย่างไม่รู้ว่าน้อยเราก็หลังจากที่ตัวละครวายเขาไปได้ยินเรื่องพัดเขาเรียกอะไรเพื่อนร่วมงานนินทาว่านู่นว่านี่แล้วเห็นไหมเราเห็นนางแบบเสียไอ้นี่เสียเซลล์ไปอืเลยมไม่รู้ว่าเอ้ยเพราะว่านางมีแบ็กกราวอะไรมาหรือเปล่าอะไรอย่างโอ้เงี้ยอืมอืมเดี๋ยวต้องไปรอนะดูแต่เราชอบก็นะการไว้รอดูเราชอบการยั่วยวนนั้นนะการที่เมาทั้งคู่แล้วแบบการยั่วยวนนั้นเราต้องยอมนะเจ๋งนางแซงเมาไงเออแล้วแบบนางการยื่นหน้าเข้าแกล้งเมาไปถามว่าใครชอบอย่างเงี้ยแบบเออใครแล้วทำจะไปไม่ไมถึงทั่วท้องนะตื่นมาแล้วแบบว่าทำไมถึงกลับตลปัดเป็นแบบเพราะว่าไม่อยากให้มันคือออฟเกิดขึ้นฟิศไง นั่นไง เพราะมันคือออฟฟิศเอาจริงๆคือเรื่องเนี้ยมันมันเดี๋ยวเมามันส์เหรอเป็นเรื่องไม่มันไม่เป็นมันก็เรื่องเข้าใจได้จูกแล้วคนหนึงเรื่องยาเป็นแผนกกเอเซลอล์ใช่ไหมอีกคนหนึงแผนกบัญชีอีกคนมันไงบัญชีแล้วได้กลายเป็นว่าถ้าสมมุติว่ามีประกาศว่าเป็นแฟนกันปุ๊บทีนี้แหละนอกในแน่อืมคือมันอ่มีหลายอย่าา งไงมันมีหลายอย่าง conflict of คือ interest ด้วยถูกคือเข้าใจได้เข้าใจแล้วก็ภาพเขาเรียกอะไรภาพลักษณ์ที่ถูกวางไว้บัญชีอ่ะๆอืมมันจะดิสแทรกออกมาไม่ได้ไงอืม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 อ่ะก่อนจากไปฉันไปหาข้อมูลมาละว่านี่คือเจเจค่ะอ๋อโอเจเคเจไม่ใช่เอเจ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 ค่ะโอเคเจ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 ชยากพยากรนะคะรณ์โอเคเจเจชยากรณ์โอเค โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราตามไปพบกันในวีคหน้ากับอีพีสองดีกว่าไดเนาะ ้โอเคแต่สำหรับวีคนี้วีคนี้หอมปากหอเรามคอเมากันหอมอืมปากหอมคอแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าใครจะมาบ้างป้ามาไหมพี่ปอนมาไหมเนาะหรือลุงยังอยู่ไหมอะไรแบบนี้เอาแรเอางรอมากติดตามได้ แรงมากฉันไม่รีรอบติดตามได้จ้ะโอเคคลิปนี้พวกเราลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับกันละครับสวัสดีครับสวัสดีสวัครัสดีครับบบายบาย